ทุกคนรู้ไหมครับว่าการหาวตามคนอื่นอัตโนมัติไม่ใช่เรื่องแปลก เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง การที่เราหาวเวลาเห็นคนอื่นหาวเรียกว่าการหาวติดต่อหรือ contagious yawning มันเกิดจากระบบในสมองที่ชื่อว่า mirror neurons หรือเซลล์ประสาทเรียนแบบ ซึ่งทำให้เราทำตามพฤติกรรมของคนอื่นโดยอัตโนมัติ แค่เราเห็นหรือแม้แต่นึกภาพว่ามีคนหาวสมองจะถูกกระตุ้น แล้วสั่งให้ร่างกายเราหาวตามทันที